นิทานไทยบ้านตอนเหลี่ยมคนเมืองในเรือนไม้เก่าหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญกลิ่นของป่าชื้นๆปนกับกลิ่นขี้เลื่อยที่ฟุ้งกระจายอยู่ทุกอนูอากาศสนในวัยหนุ่มไม่ใช่คนที่มีแต้มต่อในชีวิตเขาเริ่มจากคนรับจ้างถางป่าแบกสุงแลกข้าวสารประทังท้องไปวันๆเสียงฉึบฉึบของจอบที่สับลงบนดินแข็งๆคือจังหวะชีวิตของเขาสนทนาหนักจนร่างกายนิยามคำว่าเหนื่อยไม่ถูกอีกต่อไปเขาขยันจนเริ่มซื้อกบใส่ไม้ตัวแรกมาได้มือที่เคยจับแต่จอบเริ่มเปลี่ยนมาสัมผัสความเรียบเนียนของไม้สักเขาใสไม้ใสจนเนื้อไม้ที่ขรุขระกลายเป็นมันวับเหมือนกระจกจนชื่อของช่างสนเริ่มขย่อนขจายไปทั่วคุ้งน้ำว่าเป็นยอดฝีมือที่หาตัวจับยากที่สุดย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีก่อนมือของสนไม่ได้สะอาดสะอ้านเหมือนทุกวันนี้แต่มันเป็นมือที่หยาบกร้านเล็บดำคลับไปด้วยดินและรอยแตกตามข้อนิ้วที่เจ็บปวดทุกครั้งที่ขยับเสียงจอบที่สับลงบนดินแข็งๆดังกึกกึกคือดนตรีเพียงอย่างเดียวที่เขามีในตอนนั้นเขากับยายปริกเมียตัวเล็กๆที่คอยหาบน้ำตามหลังยืนตากแดดจนผิวไหม้เกรียมเป็นสีทองแดงสนเงยหน้ามองยอดไม้สักที่สูงลิ่วในป่าลึกลมหายใจของเขาหอบถี่แต่หนักแน่นปริกมึงคอยดูนะสักวันกูจะไม่ได้แค่รับจ้างลากสุงแบบนี้กูจะสร้างบ้านไม้สักที่เงาที่สุดในตำบลมึงไม่ต้องหาบน้ำจนหลังขดหลังแข็งอีกแล้วกูจะเอาเงินฟาดหัวพวกที่เคยดูถูกเราให้หมดฉันไม่ได้อยากได้บ้านหลังใหญ่หรอกตาฉันแค่อยากให้ตาพอใจในสิ่งที่มือเราสร้างได้จริงๆก็พอ10 ปีต่อมากลิ่นขี้เลื่อยหอมฉุนกะทิเริ่มฟุ้งกระจายไปทั่วรั้วบ้านสนไม่ได้เป็นคนรับจ้างทั่วไปอีกต่อไปแต่เขากลายเป็นช่างสนผู้ขึ้นชื่อเรื่องการเข้าลิ่มไม้โดยไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวเขาเริ่มมีเงินทองไหลมาเทมาจากการส่งเฟอร์นิเจอร์เข้าเมืองความขยันทำให้เขามีทุกอย่างแต่ความสำเร็จกลับทำให้เขาเริ่มคอแข็งเขาเริ่มซื้อเสื้อผ้าไหมราคาแพงมาใส่เดินแอ่นอกผ่านตลาดหมู่บ้านท่ามกลางสายตาชื่นชมปนอิจฉาของคนรอบข้างเขาลืมรสชาติของน้ำพริกผักจิ้มที่เคยประทังชีวิตและเริ่มมองว่าฝีมือตัวเองนั้นคืออันดับหนึ่งที่ใครก็เทียบไม่ได้ปริกเอาน้ำมาให้ข้าหน่อยสิมัวแต่ไปงมปลาในคลองอยู่นั่นแหละเห็นไหมว่าวันนี้แขกจากในเมืองจะมาดูไม้แกะสลักของข้ามึงน่ะหัดใส่เสื้อผ้าดีๆบ้างเสียราคาบ้านไม้สักขมดฮ่ามีเพียงเสียงถอนหายใจยาวๆของยายปริกที่แสดงถึงความอดทนที่ใกล้ขีดสุดบ่ายวันนั้นรถยุโรปสีดำมันปราบขับเข้ามาจอดที่หน้าเรือนไม้สักทองฝุ่นสีแดงฟุ้งกระจายจนบังแสงแดดชายหนุ่มมาดเนียบในชุดสูทสีเทาก้าวลงมาพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูเหมือนน้ำผึ้งแต่ซ่อนเหล็กในไว้ภายในเขาแนะนำตัวว่าชื่อวิชัยนักพัฒนาที่ดินจากกรุงเทพที่อ้างว่าเดินทางมาที่นี่เพื่อตามหาช่างไม้อันดับหนึ่งของประเทศลุงสนเมื่อได้ยินคำชมนั้นแผ่นอกที่กว้างอยู่แล้วกลับขยายออกจนแทบจะปริแววตาที่เคยระแวดระวังถูกแทนที่ด้วยความพองตัวในอีโก้ของตัวเองลุงสนครับผมดูงานแกะสลักตรงชายคานั่นแล้วผมบอกเลยว่าในกรุงเทพหาช่างฝีมือแบบลุงไม่ได้เลยผมมีโปรเจกต์รีสอร์ทหรูที่เขาใหญ่อยากให้ลุงไปเป็นหุ้นส่วนใหญ่และผมอยากจะได้ไม้สักชุดนี้ของลุงไปเป็นหน้าเป็นตาลุงไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่เซ็นสัญญาเข้าร่วมเงิน10 ล้านจะเป็นของลุงทันทีเสียงวิชัยพูดพรรณนาถึงห้องแอร์เย็นฉ่ำรถยนต์คันใหม่และชื่อเสียงที่จะโด่งดังไปทั่วประเทศมันช่างไพเราะราวกับเสียงสวรรค์ในหูของลุงสน
แต่ท่ามกลางเสียงหวานหูเหล่านั้นยายปริกกลับยืนนิ่งอยู่ในมุมมืดของประตูบ้านสายตาของนางจดจ้องไปที่ปลายนิ้วของวิชัยที่กำลังสั่นน้อยๆตอนยื่นเอกสารสัญชาตญาณของคนที่อยู่กับความจริงมาทั้งชีวิตบอกนางว่านี่คือกับดักแต่นางรู้ดีว่าตอนนี้สามีของนางเหมือนคนตาบอดที่กำลังเดินลงเหวด้วยรอยยิ้มตาคิดดูให้ดีนะไม้พวกนี้มันมีชีวิตนะตาสัญญากับป่าว่าจะเอามาสร้างบ้านเราไม่ใช่เอาไปขายกินเพื่อความโก้หุบปากไปอีปริกมึงมันคนไม่มีวิสัยทัศน์อยู่แต่ในครัวจะไปรู้อะไรพ่อหนุ่มเขาเอาความเจริญมาให้ถึงบ้านถ้ามึงขวางอีกแล้วก็มึงออกจากบ้านไม้สักของกูไปได้เลยบรรยากาศในเรือนไม้สักทองเริ่มอึดอัดจนหายใจลำบากแสงเทียนบนโต๊ะวูบวาบตามแรงลมป่าที่พัดผ่านช่องหน้าต่างลุงสนหยิบแว่นสายตาขึ้นมาสวมมือที่เคยนิ่งมั่นคงยามถือสิวกลับสั่นระริกด้วยความตื่นเต้นวิชัยเลื่อนเอกสารปึกหนาที่ดูเป็นทางการมาตรงหน้ากลิ่นหมึกพิมพ์ใหม่ๆหอมกรุ่นผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงของคนเมืองมันช่างดูน่าเชื่อถือจนลุงสนไม่ได้เอะใจเลยว่าตัวหนังสือตัวเล็กๆในหน้าสุดท้ายนั้นมันคือประกาศนียบัตรแห่งการเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวเซ็นตรงนี้เลยครับลุงสนสัญญานี้เป็นเพียงรูปแบบบริษัทเพื่อให้ผมเบิกเงิน10 ล้านออกมาโอนเข้าบัญชีลุงได้ภายในคืนนี้ลุงอยากเห็นคนในหมู่บ้านอ้าปากค้างตอนเห็นรถเครนมายกไม้สักทองไปสร้างตำนานที่เขาใหญ่ใช่ไหมครับใช่ข้าอยากให้พวกมันรู้ว่าคนอย่างช่างสนไม่ได้มีดีแค่ทำเก้าอี้ขายไปวันๆข้าจะเซ็นเดี๋ยวนี้แหละทันทีที่ปลายนิ้วจรดปากกาเสร็จสิ้นวิชัยก็เก็บเอกสารเข้ากระเป๋าหนังอย่างรวดเร็วเขายิ้มกว้างกว่าเดิมยิ้มที่ไปไม่ถึงดวงตาลุงสนรู้สึกเหมือนตัวเองตัวสูงขึ้นหลายเท่าแกเดินไปลูบเสาไม้สักต้นเอกด้วยความรักใคร่เป็นครั้งสุดท้ายโดยหารู้ไม่ว่าในทางกฎหมายเสาต้นนี้ไม่ได้เป็นของแกอีกต่อไปแล้วยายปริกที่ยืนมองอยู่ไกลๆเห็นทุกอย่างผ่านเงามืดนางไม่ได้ร้องไห้แต่ในมือนางกลับกำสมุดบัญชีเงินฝากเล่มเก่าไว้แน่นเล่มที่ลุงสนเคยโยนทิ้งเพราะเห็นว่ามีเงินเพียงน้อยนิดปริกเตรียมเก็บของได้เลยพรุ่งนี้เราจะเข้าเมืองไปหาซื้อบ้านตึกอยู่กันบ้านไม้นี่มันแก่แดดแก่ลมเกินไปแล้วข้าจะเป็นคนเมืองเต็มตัวสักทีฉันจะไปเก็บของแต่ฉันจะเก็บเฉพาะส่วนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะตา3 วันต่อมาเสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกขนาดใหญ่หลายคันดังกระหึ่มเข้ามาในหมู่บ้านตั้งแต่เช้ามืดลุงสนตื่นขึ้นมาด้วยความดีใจนึกว่าวิชัยส่งคนมารับไม้ตามสัญญาแต่เมื่อแกเดินลงจากเรือนสิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่พนักงานบริษัทในชุดเครื่องแบบแต่เป็นชายชะกันหน้าตาถมึนถึงหลาย10 คนพร้อมเลื่อยไฟฟ้าและค้อนปอนพวกเขาเริ่มลงมือรื้อรั้วไม้และบันไดบ้านอย่างรุนแรงโดยไม่บอกกล่าวเฮ้ยหยุดนะพวกมึงทำอะไรกันวะวิชัยอยู่ไหนเงิน10 ล้านยังไม่เข้าบัญชีข้าเลยพวกมึงจะมารื้อบ้านข้าแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเงินอะไรของลุงนายวิชัยขายสัญญาสิทธิการรื้อถอนและไม้ทั้งหมดในที่ดินนี้ให้บริษัทพวกผมแล้วนี่ไงลายเซ็นลุงชัดๆในสัญญาซื้อขายขาดไม่ใช่หุ้นส่วนอะไรทั้งนั้นไปซะลุงอย่าให้พวกผมต้องใช้กำลังเสียงเลื่อยไฟฟ้าแผดลั่นเหมือนเสียงหวีดร้องของป่าไม้สักที่ถูกทำลายลุงสนสุดเข่าลงบนพื้นดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นฐานรากอันมั่นคงแกพยายามกดโทรศัพท์หาวิชัยซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงสัญญาณว่างเปล่าและความเงียบงันลุงสนมองดูไม้แกะสลักรูปกนกที่แกบรรจงทำมา3 เดือนถูกค้อนปอนฟาดจนแตกเป็นเสี่ยงหัวใจของแกเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็นความจริงเริ่มกรีดลึกลงในใจแกถูกโกงเข้าให้แล้วไม่จริงวิชัยมันเป็นคนดีมันบอกข้าว่าข้าเป็นช่างมือหนึ่งหมายของกูบ้านของกูพวกมึงหยุดเดี๋ยวนี้นะหลบไปตะแกยิ่งลุงเกะกะงานพวกผมยิ่งช้าเดี๋ยวปัดด้วยเลื่อยเลยเนี่ย
ชาวบ้านที่เคยประจบประแจงและชื่นชมลุงสนบัดนี้กลับพากันมายืนมุงดูอยู่ห่างๆบางคนซุบซิบนินทาบางคนหัวเราะเยาะในลำคอไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยสักคนเดียวลุงสนมองไปทางไหนก็เจอแต่สายตาที่ดูแคลนแกมองหาสิ่งยึดเหนี่ยวสุดท้ายยายปริกแกหวังว่ายายปริกจะวิ่งเข้ามากอดหรือร้องไห้ไปกับแกแต่สิ่งที่แกเห็นคือยายปริกที่ยืนนิ่งสงบอยู่ใต้ต้นมะม่วงห่างออกไปนางมองดูบ้านที่ถูกทำลายด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดาสมหน้ามันอวดรวยได้ไม่กี่น้ำสุดท้ายก็โง่ให้เด็กเมืองหลอกจนหมดตัวเห็นไหมล่ะความหยิ่งมันพาพังจริงๆปริกมึงทำไมยืนเฉยแบบนั้นวะมาช่วยกูสิบ้านเราพังหมดแล้วนะมึงบ้านมันพังไปตั้งแต่คืนที่ตาจะรดปากกาแล้วไม่ใช่เพิ่งมาพังตอนนี้หรอกตะวันคล้อยต่ำจนแสงสุดท้ายลาลับหายไปจากขอบฟ้าทิ้งไว้เพียงความมืดมิดและซากปรักหักพังของวิมานไม้สักทองที่บัดนี้เหลือเพียงตอปูนเปล่าๆกลิ่นขี้เลื่อยที่เคยหอมหวานสำหรับลุงสนบัดนี้กลับฉุนกึกและบาดลึกเข้าไปในปอดเหมือนผงธุลีแห่งความพ่ายแพ้ลุงสนนั่งแปะอยู่บนพื้นดินที่ชื้นแฉะเสื้อผ้าไหมราคาแพงเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนและฝุ่นแกพยายามกวาดมือไปตามพื้นเพื่อหาเศษไม้แกะสลักเล็กๆที่อาจจะหลงเหลืออยู่แต่สิ่งที่พบกลับมีเพียงความว่างเปล่าและความเย็นเยียบของดินหมดแล้วทุกอย่างที่ข้าสร้างมามือข้าที่เคยถือสิวจนเลือดอาบมันกลายเป็นศูนย์เพียงเพราะกระดาษใบเดียวข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนคนทั้งหมู่บ้านเขารู้หมดแล้วว่าข้ามันไอ้แก่โง่ๆคนหนึ่งในความมืดนั้นลุงสนไม่ได้ยินเสียงปลอบประโลมจากใครเลยชาวบ้านที่เคยมามุงดูต่างแยกย้ายกลับไปกินข้าวอิ่มหนำสำราญในบ้านของตนทิ้งให้แกเผชิญกับความจริงเพียงลำพังแกเหลียวมองหาถ้วยถังน้ำพริกหรือของกินที่ยายปริกมักจะจัดเตรียมไว้ให้เสมอแต่คราวนี้ไม่มีแม้แต่เงาของเมียที่เคยเดินตามหลังแกเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่ไม่ได้มาจากอากาศแต่มันมาจากหัวใจที่ถูกทอดทิ้งปริกอีปริกมึงอยู่ไหนวะมึงทิ้งกูไปแล้วจริงๆเหรอกูหิวน้ำกูเจ็บหน้าอกไปหมดแล้วปริกออกมาหาผัวมึงหน่อยเถอะกูขอร้องท่ามกลางความสิ้นหวังแสงไฟจากตะเกียงดวงเล็กๆค่อยๆปรากฏขึ้นที่เพิงสังกะสีเก่าๆท้ายสวนยายปริกเดินออกมาจากเงามืดด้วยท่าทางที่แปลกไปแผ่นหลังของนางที่เคยค่อมลงบัดนี้ดูตั้งตรงและมั่นคงนางไม่ได้เดินเข้ามาหาลุงสนด้วยความสงสารแต่นางเดินมาหยุดยืนตรงหน้าด้วยสายตาที่คมปราบในมือนางไม่ได้มีแค่ห่อผ้าแต่มีกระเป๋าเอกสารสีดำใบหนึ่งที่ดูคุ้นตาอย่างประหลาดมันคือกระเป๋าใบที่วิชัยเคยถือหยุดร้องไห้เหมือนเด็กหลงทางได้แล้วตาน้ำตามันไม่เคยเรียกไม้สักกลับคืนมาได้และมันก็ไม่ได้ช่วยให้คนเมืองอย่างไอ้วิชัยมันสงสารตาด้วยมึงไปเอาของพวกนั้นมาจากไหนแล้วทำไมมึงถึงดูไม่เสียใจเลยที่บ้านเราพังยายปริกค่อยๆเปิดห่อผ้าออกภายในนั้นมีทองรูปพรรณหลายบาทและปึกธนบัตรที่ถูกมัดไว้อย่างเป็นระเบียบลุงสนเบิกตากว้างแกไม่เคยรู้เลยว่าเมียที่แกด่าว่าโง่และให้เงินใช้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวันจะสามารถเก็บออมและจัดการทุกอย่างได้อย่างแนบเนียนขนาดนี้ยายปริกเล่าว่านางแอบเก็บเศษไม้ที่ลุงสนโยนทิ้งไปแกะเป็นของที่ระลึกชิ้นเล็กๆขายให้นักท่องเที่ยวผ่านทางเจ้าของร้านกาแฟในเมืองมานานหลายปีแล้วตารู้ไหมในขณะที่ตาเมาตัวเลข10 ล้านข้าแอบไปพบทนายในเมืองมาตั้งแต่วันแรกที่ไอ้วิชัยมันเหยียบขึ้นเรือนข้าเห็นมันคุยโทรศัพท์ลับๆข้าเลยจ้างเด็กในเมืองให้ตามดูมันจนรู้ว่ามันไม่ได้เป็นนักพัฒนาที่ดินที่ไหนแต่มันคือโจรแล้วมึงปล่อยให้มันรื้อบ้านเราทำไมวะปริกยายปริกยิ้มมุมปากยิ้มที่ลุงสนไม่เคยเห็นมาตลอด30 ปีนางอธิบายว่าถ้านางห้ามลุงสนในวันนั้น
ลุงสนก็จะไม่เคยจำและจะโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่านางจึงยอมให้วิมานปลอมๆพังทลายลง เพื่อรักษาที่ดินผืนจริงเอาไว้ นางแอบใช้เงินออมทั้งหมดและหลักฐานที่หามาได้ไปดักซื้อหนี้และสัญญาบางฉบับ ที่วิชัยแอบเอาที่ดินแปลงนี้ไปจำนองกับนายทุนนอกระบบก่อนที่จะรื้อบ้าน บ้านไม้น่ะมันรื้อไปได้ แต่มันเอาที่ดินไปไม่ได้ เพราะชื่อเจ้าของโฉนดไม่ใช่ชื่อตามาตั้งนานแล้วข้าแอบให้ตาเซ็นมอบอำนาจแก้ชื่อเป็นของข้าตั้งแต่วันที่ตาเมาเหล้าฉลองยอดขายเฟอร์นิเจอร์เมื่อปีกลายตอนนี้ตาไม่ได้มีอะไรเลยแม้แต่ที่ดินที่ตานั่งอยู่ตากลายเป็นลูกจ้างของข้าแล้วนะช่างสนลุงสนตกตะลึงจนสุดขีดความเงียบสงัดเข้าปกคลุมลานดินที่เคยเป็นที่ตั้งของวิมานไม้สักลุงสนจ้องมองโฉนดในมือเมียราวกับมันเป็นอสรพิษที่พร้อมจะฉกใบหน้าความจริงที่ว่าเขาโง่กว่าวิชัยนั้นเจ็บปวดแล้วแต่ความจริงที่ว่าเขาถูกเมียที่เขาดูถูกมาตลอดสอนแผนนั้นมันกรีดลึกยิ่งกว่าสิวที่คมที่สุดแกพยายามจะลุกขึ้นมายื้อแย่งโฉนดแต่มือไม้กลับอ่อนแรงเหมือนขี้เลื่อยที่เปียกน้ำแสงตะเกียงที่ส่องหน้ายายปริกทำให้แกเห็นริ้วรอยบนใบหน้าเมียชัดขึ้นริ้วรอยที่เกิดจากการอดทนต่อคำด่าทอของแกมาทั้งชีวิตมึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไงอีปริกกูเป็นผัวมึงนะเว้ยมึงหลอกให้กูเซ็นชื่อตอนเมามึงมันก็ไม่ต่างจากไอ้วิชัยหรอกข้าไม่ได้หลอกตาข้าแค่รักษาสมบัติชิ้นสุดท้ายไว้ไม่ให้ตาเอาไปละเลงจนหมดตั้งหากถ้าวันนั้นข้าไม่ทำวันนี้เราสองคนคงต้องไปนอนขอทานข้างถนนตานั่นแหละที่หลอกตัวเองว่าฉลาดกว่าใครเพื่อนยายปลีกค่อยๆเก็บโฉนดใส่ห่อผ้าอย่างบรรจงนางเดินกลับไปที่เพิงสังกะสีท้ายสวนที่ลุงสนเคยไล่ให้นางไปอยู่เพิงนั้นถูกจัดระเบียบอย่างสะอาดสะอ้านมีกลิ่นหอมของดอกมะลิที่นางปลูกไว้รอบๆลุงสนเดินคอตกตามหลังเมียไปเหมือนหมาขี้แพ้ที่ไร้ที่พึ่งแกหวังจะได้ยินคำพูดปลอบใจหรือข้าวปลาอาหารชุดใหญ่แต่ยายปริกกลับชี้ไปที่พื้นปูนเย็นๆข้างแคร่ไม้ไผ่ที่นอนของตาอยู่ตรงนั้นใต้แคร่ข้านี่แหละข้าเตรียมเสื่อผืนหมอนใบไว้ให้แล้วต่อไปนี้ในที่ดินผืนนี้ไม่มีช่างสนมือหนึ่งมีแต่ไอ้สนคนรับจ้างถ้าอยากได้ข้าวเหลือกินก็ต้องตื่นตี 5มาถางป่าหญ้าที่พวกคนงานมันทำรกไว้เข้าใจไหมให้กูนอนใต้แคร่มึงเนี่ยนะปริกกูผัวมึงนะคืนนั้นเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของลุงสนเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงมเหมือนจะเยาะเย้ยชะตาชีวิตแกนอนขดตัวบนเสื่อผืนบางกลิ่นดินและกลิ่นอับของเพิงสังกะสีทำให้แกคิดถึงกลิ่นหอมของไม้สักทองจนใจจะขาดทุกครั้งที่ขยับตัวกระดูกข้อนิ้วที่หยาบกร้านจากการตรากตรำทำงานหนักจะส่งเสียงลั่นประท้วงแกมองขึ้นไปที่ใต้ท้องแคร่ไม้ไผ่เห็นเงาของยายปริกที่ขยับตัวอยู่ด้านบนแกเพิ่งรู้ซึ้งถึงคำว่าอำนาจเปลี่ยนมือมันหนาวเหน็บเพียงใดปริกมึงหลับหรือยังกูกลัวผีป่ามึงให้กูขึ้นไปนอนบนแคร่ด้วยคนไม่ได้หรอวะผีป่าไม่น่ากลัวเท่าผีความโลภในใจตาหรอกนอนซะพรุ่งนี้งานหนักรออยู่ถ้าข้าตื่นมาแล้วไม่เห็นน้ำเต็มตุ่มตาไม่ได้กินข้าวเช้าแน่แสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้าแต่สำหรับลุงสนมันคือแสงแห่งการเริ่มต้นนรกบนดินแกต้องลุกขึ้นมากลางอากาศที่หนาวจัดถือน้ำคานหาบไม้เก่าๆไปตักน้ำที่คลองท้ายสวนระยะทางที่เคยดูสั้นกลับยาวไกลเมื่อร่างกายล้าโรยชาวบ้านที่ตื่นมาตักบาตรเห็นลุงสนในสภาพคนใช้ต่างพากันชี้ชวนให้ดูบางก็หัวเราะเยาะคิกคักลุงสนพยายามก้มหน้าหลบสายตาความหยิ่งทะนงที่เคยมีถูกบดขยี้หายไปกับโคลนริมคลองอ้าว
นั่นท่านหุ้นส่วนรีสอร์ท10 ล้านนี่นาทำไมมาหาบน้ำเองละจ๊ะรถยุโรปสีดำหายไปไหนเสียแล้วล่ะท่านมหาเศรษฐี ลุงสนกัดฟันกรอดน้ำตาไหลคลอเบ้าแต่ต้องอดทนหาบน้ำเดินผ่านไป เมื่อน้ำเต็มตุ่มยายปริกไม่ได้ให้ลุงสนพักนั่งหยิบสิวและค้อนชุดเก่าที่ลุงสนเคยใช้สร้างชื่อส่งให้ ลุงสนมองอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยความขมขื่นยายปริกสั่งให้เขาเริ่มแกะเศษไม้ที่เหลือจากการรื้อถอนให้กลายเป็นงานศิลปะชิ้นเล็กๆไม่ใช่เรือนใหญ่โตเพื่ออวดใครแต่เพื่อสร้างคุณค่าจากสิ่งที่ถูกทิ้งลุงสนเพิ่งเข้าใจในวินาทีนั้นว่ายายปริกไม่ได้ต้องการทำลายเขาแต่นางกำลังดัดเขาให้กลับมาเป็นช่างไม้ที่มีจิตวิญญาณอีกครั้งไม้สักทองแผ่นใหญ่ๆมันก็แค่เปลือกถ้าใจตาไม่สูงพอตาก็เป็นได้แค่คนเลื่อยไม้แต่ถ้าตาแกะเศษไม้พวกนี้ให้มีชีวิตได้นั่นแหละถึงจะเรียกว่าช่างไม้ที่แท้จริงเริ่มทำซะถ้าทำออกมาไม่สวยข้าจะเอาไปเผาทำฟืนให้หมดจ้ะข้าจะลองทำดูความเร็วเสียงเมืองไทยยามเที่ยงวันช่างโหดร้ายมันเผาไหม้แผ่นหลังของลุงสนจนแสบร้อนไปหมดแกนั่งอยู่กลางแดดจ้ามือที่เคยถือเพียงถ้วยน้ำชาบัดนี้กลับต้องกุมสิวเหล็กที่ร้อนระอุจากการตากแดดลุงสนพยายามแกะไม้ชิ้นเล็กๆตามคำสั่งยายปริกแต่มือที่สั่นเทาทำให้คมสิวฉลับไปบาดนิ้วโป้งจนเลือดซิบแกนิ้วหน้าด้วยความเจ็บปวดแต่เมื่อเหลือบไปเห็นยายปริกที่นั่งตำน้ำพริกอยู่ใต้ร่มเงาไม้ไม่มีการเอ่ยปากเรียกหรือแสดงความห่วงใยใดๆลุงสนจึงได้แต่กัดฟันและซับเลือดกับชายเสื้อเก่าๆปริกมึงไม่เห็นจริงๆเหรอว่าเลือดกูออกข้าทำงานมาทั้งชีวิตไม่เคยต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งแกะเศษไม้กระจอกแบบนี้เลยนะเศษไม้ที่ตาว่ากระจอกนั่นแหละที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องข้ามาตลอดตอนที่ตาเอาเงินไปประเคนให้ไอ้วิชัยถ้าเจ็บแค่นี้ทนไม่ได้ก็วางสิวลงแล้วก็ไม่ต้องกินข้าวเย็นในขณะที่ลุงสนกำลังแกะไม้รถกระบะคันหนึ่งแล่นมาจอดที่หน้าบ้านคนที่ลงมาคือไอ้เก่งอดีตลูกศิษย์ที่ลุงสนเคยไล่ตะเพิดเพราะฝีมือไม่ถึงขั้นแต่วันนี้เก่งกลับสวมเสื้อเชิ้ตดูภูมิฐานเขามารับซื้อของแกะสลักจากยายปลิกเก่งมองดูอาจารย์เก่าในสภาพมอมแหม่มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสมเพชลุงสนอยากจะมุดดินหนีแต่ต้องนั่งนิ่งเพราะยายปลิกสั่งไว้ว่าห้ามลุกไปไหนจนกว่างานจะเสร็จอ้าวนี่ใช่ท่านอาจารย์สนจริงๆเหรอครับเนี่ยทำไมมานั่งตากแดดแกะพวงกุญแจไม้ชิ้นละ10 บาทแบบนี้ล่ะครับไหนว่าจะเป็นหุ้นส่วนรีสอร์ท10 ล้านไงข้าแค่มาช่วยเมียข้าทำชั่วข่าวเว้ยไอ้เก่งมึงไม่ต้องมาพูดมากอย่าไปฟังมันเลยเก่งคนงานใหม่ข้าลุงยังไม่ค่อยชินงานน่ะเอาของพวกนี้ไปเถอะข้าแถมให้ชิ้นหนึ่งเย็นวันนั้นยายปริกยอมให้ลงสวนพักแกเดินกลับไปที่แคร่ไม้ไผ่เห็นจานข้าวที่มีเพียงน้ำพริกปลาทูตัวเล็กๆและผักต้มที่หาได้ริมรั้วกลิ่นหอมของน้ำพริกทำให้ท้องของลุงสนร้องจ๊อกแวบหนึ่งแกคิดถึงวันที่แกนั่งกินอาหารหรูหราในเมืองแต่น้ำพริกถ้วยนี้กลับทำให้แกน้ำตาซึมเพราะมันคือรสชาติเดียวกับที่แกและยายปริกเคยกินกันในวันที่ยังลำบากและยังมีความรักให้กันจริงๆไม่ใช่ความหลงในเปลือกนอกปลิกข้าขอโทษข้าจำรสชาตินี้ได้ข้าไม่น่าลืมมันไปเลยจริงๆว่ะรสชาติน้ำพริกมันไม่เคยเปลี่ยนหรอกตามีแต่ลิ้นของตานั่นแหละที่มันอยากจะได้รสชาติอื่นจนลืมรสชาติที่แท้จริงของชีวิตไปความสงบสุขชั่วคราวถูกทำลายลงเมื่อรถยนต์คันเดิมรถยุโรปสีดำของวิชัยขับกลับมาที่บ้านอีกครั้งคราวนี้มันไม่ได้มาตัวเปล่าแต่มันมาพร้อมกับตำรวจและหมายสารลุงสนลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจตัวสั่นเทาด้วยความแค้นที่เห็นหน้าคนที่โกงเขาไปจนหมดตัว
แต่วิชัยกลับลงมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความจองหองกว่าเดิม เขาอ้างว่าโฉนดที่ยายปริกถืออยู่นั้นเป็นของปลอม และเขามีเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์ที่ถูกต้องสมบูรณ์กว่า ว่าไงลุงสน คิดว่าเมียลุงจะฉลาดกว่าผมเหรอโฉนดนั่นน่ะผมทำซ้อนไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว วันนี้ผมมาที่นี่เพื่อจะแจ้งข้อหาบุกรุกที่ดินของบริษัทผม และผมจะไถทุกอย่างที่เหลือทิ้งให้ราบ ไอ้สาเลว มึงทำลายบ้านกูยังไม่พอ มึงยังจะมาเอาที่ดินกูอีกเหรอข้าจะฆ่ามึง ท่ามกลางความโกลาหล ยายปริกยังคงนั่งนิ่งอยู่บนแคร่นางค่อยๆพับผ้าถุงให้เข้าที่ แล้วเดินออกมาหาตำรวจอย่างไม่สะทกสะท้าน ในมือนางไม่ได้มีโฉนดใบเดิม แต่นางกลับหยิบเครื่องอัดเสียงตัวจิ๋วและสมุดบันทึกรับจ่ายที่นางทำขึ้นอย่างลับๆออกมา แววตาของยายปริกในวินาทีนั้นดูมีอำนาจเสียจนวิชัยเริ่มเหงื่อซึมที่ขมับ พ่อหนุ่มคิดว่าข้าจะโง่ซ้ำซ้อนเหมือนผัวข้าเหรอ พ่อหนุ่มรู้ไหมว่าทนายที่พ่อหนุ่มใช้ส่งเอกสารปลอมมาน่ะคือลูกชายคนโตของข้าที่ส่งไปเรียนเมืองนอกด้วยเงินออมของข้าเอง และเขากำลังรอพ่อหนุ่มอยู่ที่โรงพักพร้อมหลักฐานการช่อโกงทั้งหมด อะไรนะ ลูกชายแกเหรอ เป็นไปไม่ได้ ความมั่นใจที่เคยพกมาเต็มกระเป๋าของวิชัยมันลายหายไปในพริบตา ใบหน้าที่เคยฉาบด้วยรอยยิ้มแบบผู้ดี บัดนี้ซีดเพือดจนเขียวคล้ำเหงื่อเม็ดโตไหลซึมผ่านไรผมลงมาตามร่องแก้มตำรวจที่มาด้วยเริ่มขยับตัวเข้ามาใกล้เขาแทนที่จะเป็นยายปริกลุงสนยืนอ้าปากค้าง แกมองหน้าเมียสลับกับหน้าวิชัย สมองที่เคยพร่ามัวเริ่มสว่างวาบ ที่แท้ยายปริกไม่ได้แค่เก็บออมเงิน แต่ส่งลูกเรียนจนเป็นนักกฎหมาย เพื่อมาคุ้มครองสมบัตินี่เอง แกหลอกฉันหนังแกจ้างคนมาสวมรอยเป็นทนายเหรอ คิดว่ามุกกระจอกแบบนี้จะกันคนอย่างฉันได้เหรอ มุกกระจอกหรือเปล่า ลองโทรหาทนายพิเชษฐ์ที่พ่อหนุ่มเพิ่งเซ็นเช็คค่าปิดปากไปดูสิคะ นั่นแหละลูกชายคนโตของข้า เขาเก่งเรื่องซ้อนแผนยิ่งกว่าใครเพื่อน เพราะเขาเห็นแม่โดนพ่อหลอกด่ามาทั้งชีวิต เขาเลยตั้งใจเรียนกฎหมายมา เพื่อจัดการคนเห็นแก่ได้แบบพวกพ่อหนุ่มนั่นแหละ ขณะที่ตำรวจคุมตัววิชัยขึ้นรถ เสียงไซเรนดังหวีดหวิวไปทั่วหมู่บ้าน ลุงสนมองดูชายที่แกเคยยกย่องว่าเป็นพระเจ้า ถูกลากไปเหมือนสุนัขจนตรอก เอกสารปลอมพัดปลิวว่อนไปตามพื้นดินที่ว่างเปล่า แกหันกลับมามองยายปริกที่ค่อยๆเดินกลับไปนั่งที่แคร่ไม้ไผ่ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่ถูกทับถมด้วยอัตตามานานหลายสิบปี พังทลายลงเหมือนทำนบกั้นน้ำที่แตกพ่าย แกเริ่มเห็นว่าเหลียมคนเมืองที่แกกลัวนักกลัวหนากลับพ่ายแพ้ให้กับหัวใจที่ซื่อสัตย์ของผู้หญิงที่อยู่ข้างกายแกมาตลอด ปริกข้ามันไอ้คนนรกขนานแท้ข้าด่ามึงข้าไล่มึงข้าดูถูกมึงว่าโง่ ทั้งที่มึงเป็นคนเดียวที่ค้ำบ้านเราไว้ไม่ให้ล่ม ขึ้นมานั่งบนแคร่เถอะตา ดินมันเย็น เดี๋ยวไข้จะกินเอา ผ่านไปหลายวัน ความเงียบสงบกลับคืนสู่ผืนดินผืนนี้อีกครั้ง ลุงสนไม่ได้นอนใต้แคร่อีกต่อไป แต่แกก็ไม่อยากนอนในวิมานไม้สักหลังโตที่แกเคยฝันถึง แกเลือกที่จะช่วยยายปริกขยายเพิงสังกะสีให้กว้างขึ้น กลายเป็นเรือนไม้หลังเล็กๆที่เรียบง่าย กลิ่นไม้ที่แกใส่ในตอนนี้ไม่ใช่กลิ่นของความโอ้อวด แต่มันคือกลิ่นของความเพียรพยายาม แกเริ่มสอนงานแกะสลักให้เด็กๆในหมู่บ้านฟรีๆ โดยมียายปริกคอยส่งน้ำส่งท่าอยู่ไม่ห่าง ตาช่างครับ
ทำไมตาไม่สร้างบ้านหลังใหญ่ๆเหมือนเดิมล่ะครับตาฝีมือเก่งออกบ้านหลังใหญ่ๆมันกันฝนได้เหมือนหลังเล็กนี่แหละเจ้าหนูแต่บ้านหลังเล็กๆมันทำให้เราเดินไปกอดกันได้ง่ายกว่านะจำไว้นะลูกไม้สักน่ะมันแข็งแรงแต่ใจคนน่ะต้องอ่อนโยนถึงจะอยู่รอดเย็นวันหนึ่งยายปริกหยิบกระเป๋าเงินใบเดิมออกมานางดึงเงินปึกหนึ่งส่งให้ลุงสนมองเงินก้อนนั้นแล้วสายหน้าแกไม่ได้อยากได้มันไปซื้อผ้าไหมหรือนาฬิกาแพงๆอีกแล้วแกกลับหยิบมือของเมียขึ้นมาลูบไปตามรอยเหี่ยวหยาบคร้านที่เกิดจากการทำงานหนักเพื่อแกมาทั้งชีวิตแกเพิ่งสังเกตเห็นว่าแหวนวงเล็กๆที่แกเคยซื้อให้เมื่อวันแต่งงานบัดนี้มันวาวจากการถูกลูบซ้ำๆด้วยความรักปริกเงินพวกนี้แกเก็บไว้เถอะข้าอยากขอแค่ข้าวอิ่มทุกมื้อแล้วก็นั่งมองแกตำน้ำพริกแบบนี้ไปจนตายข้าขอโทษที่เป็นผัวที่เลวมานานนะปริกตาคราวนี้น่ะพูดจาเหมือนคนเมืองเข้าไปทุกที่นะเปลี่ยนจากกราบข้ามาช่วยข้าขัดกะลาไปทำถ้วยนกคลิกขายยังจะดีกว่าแต่เรื่องราวยังมีเบื้องหลังที่ลึกซึ้งกว่านั้นในคืนที่แสงจันทร์สลัวยายปริกเปิดกล่องไม้ใบลับใต้เตียงภายในไม่ได้มีเพียงโฉนดและเงินแต่มีสมุดบันทึกของพ่อลุงสนที่ระบุไว้ว่าจริงๆแล้วลุงสนไม่ใช่ช่างไม้โดยกำเนิดแต่เป็นลูกที่ถูกเก็บมาเลี้ยงยายปริกเก็บความลับนี้ไว้เพื่อไม่ให้ลุงสนรู้สึกด้อยค่าและพยายามพิสูจน์ตัวเองจนเสียคนนางปกป้องความลับนี้ไว้ด้วยชีวิตเพื่อให้ชายที่นางรักยังคงมีความภูมิใจในสายเลือดช่างไม้ของตนเองตาตารู้แค่ว่าข้ารักตาก็พอแล้วความจริงบางอย่างให้มันตายไปพร้อมกับข้านี่แหละดีที่สุดวันเวลาหมุนเวียนไปราวกับกบสายไม้ที่เคลื่อนที่สม่ำเสมอซากต่อไม้ของเรือนไม้สักทองหลังเก่าบัดนี้ถูกเถาตำลึงและดอกอัญชันขึ้นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นเศษเสี้ยวของความหรูหราลุงสนในวัยที่ร่วงโรยไม่ได้มองซากนั้นด้วยความเสียดายอีกต่อไปแกมักจะมานั่งขัดเศษไม้เล็กๆอยู่ใกล้ๆต่อไม้นั้นเพื่อสอนบทเรียนให้ลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าว่าบ้านที่มั่นคงที่สุดไม่ได้สร้างด้วยไม้สักทองราคาแพงแต่มันสร้างด้วยสติและความจริงใจที่ไม่มีใครรื้อถอนออกไปได้พวกเจ้าดูต่อไม้นั่นสิครั้งหนึ่งข้าเคยคิดว่ามันคือสวรรค์แต่จริงๆมันคืออนุสาวรีย์แห่งความเขลาของข้าเองจำไว้นะไม้น่ะมีวันผุแต่ความดีที่เจ้าทำกับคนข้างๆน่ะมันจะหอมยิ่งกว่าไม้แก่นจันทร์ไปชั่วกาลนานยายปริกเริ่มล้มป่วยลงตามวัยแต่ดวงตาของนางยังคงฉายแววแห่งความฉลาดเฉลียวอยู่เสมอลุงสนดูแลนางอย่างดีที่สุดแกใช้มือที่เคยสร้างวิมานไม้สักทองมาประคองอ่างน้ำเช็ดตัวให้เมียอย่างแผ่วเบาแกไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนรับจ้างเหมือนวันนั้นแต่แกเป็นคนของหัวใจที่พร้อมจะชดใช้ความผิดพลาดในอดีตด้วยความรักที่เหลืออยู่ทั้งหมดยายปริกยิ้มรับความอบอุ่นนั้นนางรู้ดีว่าแผนดัดนิสัยของนางประสบความสำเร็จยิ่งกว่างานกฎหมายฉบับไหนๆตาเอ้ยข้าขอบใจนะที่อยู่เป็นเพื่อนข้าจนถึงตอนนี้ตากลายเป็นช่างไม้ที่แกะใจตัวเองจนสวยงามที่สุดแล้วแหละข้าภูมิใจในตัวตาจริงๆนะข้าต่างหากที่ต้องขอบใจแกถ้าไม่มีแกข้าคงตายไปพร้อมกับความโง่เขลาตั้งนานแล้วปริกหลับซะนะเมียข้าจะอยู่เฝ้าแกตรงนี้เองเมื่อยายปริกจากไปอย่างสงบลุงสนไม่ได้ร้องไห้โวยวายเหมือนตอนบ้านพังแกกลับนิ่งสงบราวกำลังทำสมาธิ แกเปิดกล่องไม้ใบลับที่ยายปริกเคยเก็บความลับเรื่องชาติกำเนิดของแกไว้
แกอ่านมันและยิ้มออกมาน้ำตาคลอแกไม่โกรธที่นางปิดบังแต่แกกลับรักนางมากขึ้นที่ปกป้องความภูมิใจของแกไว้จนวันตายลุงสนตัดสินใจยกที่ดินทั้งหมดให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ช่างหมายใจสะอาดเพื่อให้เด็กยากจนได้มีวิชาติดตัวโดยไม่ต้องไปโกงใครปริกข้าทำตามที่แกต้องการแล้วนะที่ดินผืนนี้จะเป็นที่เพาะพันธุ์คนดีไม่ใช่เพาะพันธุ์คนโลกข้าจะเก็บความรักของแกไว้ในเนื้อไม้ทุกชิ้นที่ข้าแกะสลักนับจากนี้ไปเพราะความโลภเปรียบเสมือนปลวกที่กินใจคนจนพรุนและสุดท้ายวัตถุที่หรูหราก็เป็นเพียงเงาลวงตาที่พร้อมจะหายไปกับสายลมเรื่องราวของลุงสนและยายปริกสอนให้เราเห็นว่าเหลี่ยมคนเมืองอาจจะน่ากลัวแต่เหลี่ยมในใจคนที่ไม่รู้จักพอนั้นน่ากลัวกว่าหลายเท่าตัวการถ่อมตัวและเห็นคุณค่าของคนข้างกายคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่เงิน10 ล้านก็ซื้อไม่ได้คนเราจะมีบ้านใหญ่โตไปทำไมถ้าในบ้านนั้นไม่มีความสุขที่แท้จริงความสุขไม่ได้อยู่ที่ไม้สักทองแต่อยู่ที่ว่าเราอยู่กับใครแล้วเราเป็นคนอย่างไรต่างหากทุกวันนี้หากคุณได้ผ่านไปในหมู่บ้านชายป่าแห่งนั้นคุณจะเห็นชายชราผมขาวนั่งแย้มยิ้มอยู่ใต้ร่มไม้มะม่วงในมือของเขายังคงมีสิวและเศษไม้เล็กๆเขาไม่ได้เป็นมหาเศรษฐี10 ล้านแต่เขาคือเศรษฐีที่รุ่มรวยด้วยมิตรภาพและความสงบทางใจลุงสนได้พิสูจน์แล้วว่าการกลับไปจนในวันที่มีสตินั้นมีความสุขกว่าการรวยในวันที่ตาบอดไปไหนๆขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของเหลี่ยมคนเมืองในเรือนไม้เก่าสวัสดีครับ